เมื่อครูสอนคณิตศาสตร์ต้องมาจับปืนเพราะต้องการล้างแค้นให้เมียและลูกที่ถูกฆ่าตายด้วยทักษะความสามารถในการคำนวณทำให้เขากลายเป็นสไนเปอร์ที่ยิงแม่นที่สุดเป็นเรื่องราวของชายคนหนึ่งที่อาศัยอยู่กับภรรยาโดยหนังเปิดมาฉากแรกก็ออดจะกิ้งแกลดกันเลยครับทั้งสองรักกันมากและนางเอกก็กำลังตั้งครรภ์ ซึ่งในทุกเช้าพระเอกจะปั่นจักรยานไปทำงานที่มหาวิทยาลัยเมื่อมาถึงเขาก็เห็นข่าวในทีวีว่ากองทัพรัสเซียได้บุกเข้ายึดพื้นที่บางส่วนของยูเครนแล้วแต่พระเอกก็ไม่ได้สนใจมองว่าเป็นเรื่องไกลตัวขณะที่เขากำลังสอนวิชาฟิสิกส์นักเรียนที่ชื่อว่าอีวานก็ก่อกวนโดยเป่าหมากฝรั่งมาติดที่กระดานซึ่งพระเอกนั้นไม่ได้โกรธนะครับแถมยังให้อีวานเป่าอีกครั้ง เพื่อที่เขาจะได้คำนวณระยะทางบวกความเร็วให้ทุกคนดู จากนั้นเขาก็ให้อีวานออกมาแก้โจทย์หน้าห้อง ซึ่งมันก็กวนตีนออกมาวาดรูปปีกาจูเฉยเลย พระเอกเลยบอกนักเรียนคนอื่นๆว่าในหัวอีวานก็คงมีแต่เรื่องอย่างว่าทำให้เพื่อนๆหัวเราะกันยกใหญ่ ในวันนั้นได้มีนักข่าวมาสัมภาษณ์พระเอกที่บ้าน เพราะเขาเป็นคนแรกที่ตั้งถิ่นฐานเชิงนิเวศทั้งที่เขาเป็นคนเก่งจบปริญญาด้านฟิสิกส์คณิตศาสตร์และนิเวศวิทยาแต่หลังจากที่ได้พูดคุยกันสักพักประกอบกับเข้าไปดูภายในบ้านนักข่าวก็คิดว่าไอ้สองคนนี้น่าจะไม่เต็มกูกลับบ้านดีกว่าวันต่อมาพระเอกได้ขี่จักรยานไปทำงานเหมือนปกติซึ่งระหว่างทางเขาก็ได้เห็นทหารสองนายเมื่อมาถึงมหาวิทยาลัยพระเอกก็ไม่พบใครสักคนแล้วเขาก็เห็นข่าวว่าตอนนี้ทหารรัสเซียบุกเข้ามาอย่างเมืองที่เขาอาศัยอยู่พระเอกรีบตรงกลับมาที่บ้านเห็นทหารกำลังทำร้ายภรรยาจึงรีบเข้าไปช่วยแต่ก็ไม่ไหวพวกมันสงสัยว่าทั้งคู่เป็นสายลับจึงพยายามเค้นความจริงซึ่งพระเอกก็พยายามอธิบายว่าเขาเป็นแค่ครูทหารนายหนึ่งได้เข้าไปตรวจดูในบ้านจึงได้รู้ว่าไม่ใช่แต่มันก็ได้เผาบ้านของพระเอกนางเอกโมโหคิดต่อสู้เลยถูกพวกมันยิงตายพระเอกเสียใจมากที่เขาต้องสูญเสียทั้งเมียและลูกในเวลาเดียวกันภายหลังได้มีนายทหารยูเครน2 คนผ่านมาให้ความช่วยเหลือขุดหลุมฝังศพนางเอกให้และพาพระเอกกลับมาอย่างฐานที่มั่นซึ่งในตอนแรกหัวหน้าก็ต่อว่าทหารทั้งสองนายว่ามึงพาใครกลับมาวะมันเป็นสายหรือเปล่าก็ไม่รู้ตอนนั้นเองพระเอกก็เหลือบไปเห็นปืนวางอยู่เขาเดินตรงเข้าไปหยิบปืนทำเอาทุกคนแตกตื่นกันหมดหัวหน้าถามว่ามึงจะเอาปืนไปทำอะไรอยากตายเหรอพระเอกก็ตอบว่ากูต้องการเข้าร่วมกับกองทัพเพื่อขับไล่พวกรัสเซียทำให้เขาได้เข้าร่วมฝึกฝนกับเหล่าทหารสำหรับท่านที่ชอบดูหนัง Netflix จะจ่ายแพงทำไมดูกับ Netflix Theater เพียงเดือนละ129 บาทเท่านั้นจากปกติ419 บาทมีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่องแถมยังมีหนังแนวออดจะกิ้งแกลดให้ดูอีกเพียบสามารถรับชมได้ทุกแพลตฟอร์มพิเศษเพียงบอกว่ามาจากช่องชีวิตติดหนังลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือนสมัครง่ายไม่มีสัญญาผูกมัดเพียงสแกน QR Code หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับซึ่งในช่วงแรกพระเอกนั้นถอดประกอบปืนก็ไม่เป็นแถมแรงก็น้อยแค่จะยึดพื้นก็ยังไม่ไหวแต่เขานั้นไม่เคยคิดจะยอมแพ้ในขณะที่ทุกคนหยุดพักผ่อนพระเอกเป็นเพียงคนเดียวที่ฝึกฝนร่างกายอย่างหนักและหัดถอดประกอบอาวุธปืนทุกวันด้วยหัวใจที่ต้องการล้างแค้นจนกระทั่งวันหนึ่งกองทัพต้องการอาสาสมัครพลแม่นปืนคนส่วนใหญ่ก็ไม่มีใครอยากไปเสี่ยงหรอกครับแต่พระเอกก็อาสาที่จะไปหัวหน้าบอกว่าไม่ได้หรอกเพราะเขายังประกอบปืนไม่เป็นพระเอกจึงขอพิสูจน์โดยท้าว่าจะถอดและประกอบปืน AK ภายใน20 วินาทีผู้พันที่เฝ้าดูอยู่ก็เลยเกิดความสนใจขึ้นมาซึ่งในตอนแรกทุกคนก็หัวเราะแบบดูถูกเหยียดหยามพระเอกเลยปิดตาประกอบโชว์แม่งเลยแถมยังเสร็จภายใน18 วินาทีอีกต่างหากไอ้ห่ากูเป็นคนสอนยังทำไม่ได้เลยทำให้เขาได้บรรจุเข้าหน่วยพลแม่นปืนผู้พันสอนว่าตำแหน่งที่อยู่ของสไนเปอร์เป็นสิ่งสำคัญเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องยิงต่อเมื่อมีเสียงปืนหรือเสียงระเบิดเพื่อที่ฝ่ายตรงข้ามจะได้ไม่รู้ถึงที่ซ่อนตัวซึ่งพระเอกนั้นจะถามทุกอย่างที่สงสัยและตั้งใจจดทุกสิ่งที่ผู้พันสอน
เหล่าทหารเรียงคิวรับปืนไรเฟิลคนละกระบอกแต่พระเอกนั้นเป็นคนเดียวที่ได้ปืนรุ่นเก่าซึ่งเขาก็พยายามขอเปลี่ยนปืนเพราะมันไม่ยุติธรรมแต่ไอ้จ่าที่แจกปืนมันก็ไม่สนแถมด่าพระเอกว่าอย่าเยอะกูไม่ใหญ่บ้างแล้วไปผู้พันได้ทดสอบบทเรียนแรกคือไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสไนเปอร์จะต้องนิ่งไม่ไหวติงเพราะหากขยับตัวเท่ากับตายซึ่งพระเอกก็ผ่านในบทเรียนนี้แล้วผู้พันก็อธิบายถึงคุณสมบัติของปืนแต่ละประเภทว่ามีระยะการยิงแตกต่างกันพระเอกจึงถามว่าหากปืนของศัตรูยิงได้ไกลกว่าล่ะครับผู้พันก็ตอบว่างั้นมึงก็ซวยไปและพูดเสริมว่าจริงๆแล้วความน่ากลัวของสไนเปอร์อยู่ที่สมองกับความอดทนต่อมาผู้พันได้ให้ทหารทุกคนเล็งเป้าก่อนจะให้ยิงด้วยการบังตาซึ่งทหารทุกนายยิงเข้าเป้าหมดมีเพียงพระเอกคนเดียวที่ยิงว่าวและบ่นว่าเพราะปืนมันห่วยผู้พันก็บอกว่าบางคนเขาก็ยิงได้นะจากนั้นผู้พันก็สอนถึงสูตรวิธีคำนวณแรงลมพร้อมกับระยะก่อนยิงเพื่อความแม่นยำซึ่งพระเอกก็สามารถคำนวณและตอบได้หมดอย่างรวดเร็วทำเอาผู้พันถึงกับอึ้งอย่าบอกใครนะกูยังต้องแอบมองสมุดจดเลยบทเรียนนี้ทำให้พระเอกเข้าใจถึงหลักการคำนวณก่อนยิงในการทดสอบสุดท้ายเมื่อผู้พันสั่งรหัสเขียวทหารทุกคนต่างลั่นไกผู้พันได้ตรวจเช็คว่าใครยิงโดนใครยิงไม่โดนและบอกว่าพระเอกนั้นยิงว่าวพระเอกก็รีบบอกว่ากูยังไม่ได้ยิงแล้วเขาก็ยิงเข้าใจกลางเป้าเมื่อถึงวันประกาศผลพระเอกเป็นคนเดียวที่ได้คะแนนสูงสุดหน่วยข่าวกองรายงานว่ามีทหารรัสเซียจำนวนหนึ่งได้ยึดสะพานข้ามฟากเอาไว้และมอบหมายภารกิจนี้ให้แก่ผู้พันซึ่งเขาก็เลือกพระเอกเป็นผู้ช่วยในปฏิบัติการนี้ขณะที่ทั้งสองเตรียมพร้อมจะยิงก็ได้มีรถของพลเรือนผ่านมาพอดีสองสามีภรรยาถูกทหารรัสเซียทำร้ายแต่ผู้พันก็บอกให้เฝ้ารอจังหวะที่เหมาะสมแล้วสั่งรหัสเขียวให้พระเอกยิงพร้อมกันจนเหลือทหารรัสเซียเพียงคนเดียวมันได้จับตัวหญิงสาวเอาไว้เป็นตัวประกันแน่นอนครับว่ามันถูกผู้พันสอยปิดท้ายแบบอย่างหล่อทำให้กองทัพยูเครนสามารถเข้ายึดพื้นที่คืนได้ส่วนเพื่อนของพระเอกที่ไปปฏิบัติภารกิจอีกแห่งนั้นได้ถูกสไนเปอร์มือหนึ่งของรัสเซียสังหารจากระยะไกลพร้อมกับอัดคลิปวิดีโอเก็บเอาไว้เมื่อพระเอกได้รู้ว่าเพื่อนที่ฝึกมาด้วยการเสียชีวิตเขาก็เสียใจมากแต่สงครามก็ยังคงดำเนินต่อไปหน่วยข่าวกรองรายงานถึงเส้นทางการเดินเท้าของพวกรัสเซียผู้พันและพระเอกจึงได้มาวางกับดักระเบิดและเฝ้ารอฆ่าศึกทว่าหนึ่งในทหารรัสเซียที่เดินมาคืออีวานลูกศิษย์ตัวแสบแต่เมื่อผู้พันสั่งรหัสเขียวพระเอกก็ตัดใจยิงไปที่ระเบิดทันทีฆ่าศึกทุกคนตายเรียบหลังเสร็จสิ้นภารกิจผู้พันได้นั่งดูรูปครอบครัวเมียและลูกสาวพระเอกจึงถามว่าเด็กๆรู้เรื่องที่เขามาออกรบหรือเปล่าผู้พันก็บอกว่าไม่รู้เขาให้เมียโกหกว่าไปทำธุรกิจต่างแดนเพราะอยากให้ลูกๆนอนหลับได้อย่างไม่เป็นกังวลแล้วผู้พันก็ถามถึงไม้แกะสลักที่พระเอกพกติดตัวตลอดพระเอกก็บอกว่ามันคือตัวแทนของลูกที่ภรรยาของเขาทำไว้ให้ก่อนตายพระเอกและผู้พันยังคงทำภารกิจร่วมกันเหมือนเช่นเคยในขณะที่ผู้พันกำลังอดทนเฝ้าสังเกตการพื้นที่โดยรอบพระเอกก็ได้ซูมเข้าไปเห็นหนึ่งในทหารรัสเซียที่เป็นต้นเหตุทำให้เขาต้องสูญเสียลูกและเมียพระเอกจึงพยายามขอรหัสเขียวเพราะต้องการยิงแม้ว่าผู้พันจะสั่งห้ามยังไงก็ไร้ผลพระเอกยิงออกไปโดยไม่สนว่าจะเกิดอะไรขึ้นแน่นอนครับว่ามันเสียชีวิตแต่ถ้าว่ากระสุนนัดนั้นก็เผยตำแหน่งของพวกเขาทั้งสองคนเพียงชั่วครู่ผู้พันก็ถูกกระสุนปืนยิงเข้าจากระยะไกลทหารรัสเซียได้ใช้ระเบิดยิงแบบปูพรมพระเอกทำได้เพียงแค่ดึงร่างของผู้พันออกมาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้พระเอกรู้สึกผิดอย่างมากเพราะถ้าเขาไม่ยิงก็คงไม่เป็นเช่นนี้ผู้บังคับบัญชาบอกว่าเราจะต้องสืบรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนลงมือฆ่าผู้พันแล้วพระเอกจะต้องเป็นคนลงมือฆ่ามันภารกิจถัดมาพระเอกจึงได้ใช้ปืนของผู้พันเก็บสไนเปอร์มือดีของรัสเซียไปถึง2 คนแต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บที่แขนเช่นกันพระเอกพักรักษาตัวได้ไม่นานก็ถูกกองทัพโทรตามตัวไปปฏิบัติภารกิจอีกครั้งพ
ราะตอนนี้ทราบชื่อคนที่ลงมือฆ่าผู้พันแล้ว มันมีชื่อว่าเซรี่ซึ่งอาวุธปืนที่มันใช้สามารถยิงได้จากระยะไกลมาก แถมกระสุนนั้นยังมีประสิทธิภาพการทำลายล้างสูง ชายคนนี้ได้สังหารทหารมือดีของเราไปหลายคน แถมยังเผยแพร่คลิปวิดีโอของเหยื่อทุกรายทำให้ชาวยูเครนต้องเสียเกียรติ ซึ่งหนึ่งในนั้นคือคลิปการเสียชีวิตของกัปตัน หน่วยข่าวกองรายงานว่าตอนนี้เซรี่และพรรคพวกราว8 นายกำลังซ่อนตัวอยู่ในโรงงานสารเคมีขนาดใหญ่ติดกับแม่น้ำทหารนายหนึ่งจึงเสนอว่าทิ้งระเบิดบอมแม่งไปเลยดิจะได้จบแต่ผู้บัญชาการบอกว่าไม่ได้เพราะสารเคมีจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อระบบนิเวศจึงวางแผนมอบหมายให้ทหารแต่ละนายจัดการกับเป้าหมายแต่ละคนส่วนเซรี่นั้นให้พระเอกเป็นคนเข้าไปจัดการซึ่งพระเอกได้อาศัยจังหวะช่วงฟ้ามืดค่อยๆคืบคลานเข้าไปเมื่อมาถึงเขาก็พบกับทหารรัสเซียที่เป็นคนฆ่าเมียของเขามันบอกว่าวันนั้นมันไม่น่าปล่อยพระเอกเลยพูดยังไม่ทันจบพระเอกก็ยิงแม่งทิ้งเลยแล้วสไนเปอร์ของยูเครนทุกคนก็เริ่มนับถอยหลังลั่นไก่พร้อมกันเก็บเหล่าทหารรัสเซียโดยให้ทหารนายหนึ่งรัวกระสุนแบบไม่ยั้งทำให้เซรี่ไม่รู้ถึงตำแหน่งที่ซ่อนพลซุ่มยิงของยูเครนเซรี่จึงได้วิทยุรายงานไปอย่างส่วนกลางเพื่อขอกำลังเสริมแต่ในขณะที่เซรี่กลับมาที่จุดซุ่มยิงอีกครั้งพระเอกก็กระโดดลงมาใช้มีดเสียบคอแม่งเลยกูรู้ว่าปืนมึงโกงไม่ยิงด้วยหรอกเมื่อทหารรัสเซียเดินทางมาสมทบพระเอกก็ใช้ปืนของเซรี่เก็บพวกมันจนเรียบไม่เหลือรอดสักคนจากนั้นเขาก็กลับมาที่หลุมศพของนางเอกแล้วหนังก็จบลงที่พระเอกได้ลั่นไก่สังหารฆ่าศึกโดยส่วนตัวเมื่อดูจบถือเป็นหนังสไนเปอร์อีกเรื่องที่ทำออกมาได้อย่างสนุกซึ่งคนที่ผมรู้สึกสงสารเป็นพิเศษก็คือผู้พันที่ต้องมารับเคราะห์เพราะความขาดสติของพระเอกแล้วคุณผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับหนังเรื่องนี้ถูกใจหรือไม่ยังไงก็คอมเมนต์ให้กันฟังด้วยนะครับสุดท้ายหากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามทั้ง YouTube และแฟนเพจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อนสวัสดีครับและถ้าคุณอยากดู Netflix ราคาถูกแบบคุ้มๆก็สแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยครับ